สร้างบุญไว้ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิงแต่บุญนี่ไม่มีหายนะโยมนะเป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงนี่เราจะต้องสร้างเองบุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้างความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเองความสวยไม่คงที่แต่ความดีนี่สิคงทนท่านทั้งหลายคนเราตายไปแล้วไม่สามารถในการที่จะนำอะไรติดตัวไปได้ยกเว้นบุญกับบาปเท่านั้นคนเราทำดีดีนี้ติดตัวเลยนะทำชั่ว